แกะน็อต3 ตัวนะครับนี่ครับแล้วก็ตรงนี้2แล้วก็ฝั่งนี้3แล้วก็จะถอดออกมาจะเป็นแค่ตัวลำโพงนะครับแค่ถอดปลั๊กตัวนี้ออกเสียงเวลาเราบิดเกินความเร็วแบบเกินความเร็วที่เขากำหนดมันจะดังแต่เราถอดตัวนี้ออกมันก็จะไม่ดังเลยครับแล้วก็ประกอบกับแค่ดึงออกเฉยๆเลย